น้องชายก็หลับจนไม่ตื่นเลยคำตอบสุดท้ายของคุณคือสำหรับคุณผู้ชายท่านไหนนะครับที่รักษาน้องชายแล้วยังไงน้องชายก็หลับจนไม่ตื่นเลยคำตอบสุดท้ายของคุณคือการฝังแกนน้องชายเทียมเข้าไปมันจะมีอยู่2แบบแข็งตลอดเวลาแต่ปรับองศาได้แบบที่2อ่อนและแข็งได้โดยการใช้สวิตช์นะครับอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยมันจะถูกสอดเข้าไปในแกนน้องชายเดิมของเราให้มันแข็งตัวแทนเนื้อเยื่อเดิมที่มันสูญเสียไปแล้วเป็นระดับฟื้นคืนชีพซอมบี้ให้ตื่นขึ้นมาจากความตุยเย่วัตานาเบะไอโกะได้เลยครับผมฉะนั้นใครที่ลองมาแล้วทุกวิธีทางทุกกระบวนท่านะครับอันนี้อาจจะเป็นคำตอบของคุณก็ได้